안녕하십니까. สวัสดีครับ 이번 시간은 성공적인 목회 네 번째 การ 시간입니다. บรรยายในครั้งนี้จะเป็นหัวข้อการประสบความสำเร็จในชีวิตการเป็นผู้รับใช้ครั้งที่4ครับ 복음을 전하고 교회를 인도하는 목회에 있어서 갖추어야 될 꼭 필요한 상황들을 함께 말씀을 나누도록 하겠습니다. เราจะมาพูดถึงสิ่งที่สำคัญในฐานะของศิษยาภิบาลที่จะต้องดูแลโบสถ์แล้วก็เผยแพร่ข่าวประเสริฐครับ 사무엘하 7장 말씀을 읽겠습니다. ก่อนอื่นจะดูพระคำใน2ซามูเอลบทที่7ครับ 사무엘하 7장 1절부터 9절 말씀까지 읽겠습니다. พระคำ2ซามูเอลบทที่7ตั้งแต่ข้อที่1ถึง9ครับ 여호와께서 사방의 모든 대적을 파하사 왕으로 궁에 평안히 거하게 하신 때에 อยู่มาเมื่อพระราชาประทับในพระราชวังของพระองค์และพระเจ้าทรงโปรดให้พระองค์พักจากการลบศึกรอบด้าน 왕이 선지자 나단에게 이르되 볼지어다 나는 백향목 궁에 거하거늘 하나님의 궤는 휘장 가운데 있도다. พระราชาตรัสกับนาธานผู้เผยพระวจนะว่าดูสิเราอยู่ในบ้านทำด้วยไม้สนสีดาแต่หีบของพระเจ้าอยู่ในผ้าม่านเต็นท์ 나단이 왕께 고하되 여호와께서 왕과 함께 계시니 무릇 마음에 있는 바를 และนา 행하소서. ธานทูลพระราชาว่าขอเชิญทรงกระทำทั้งสิ้นตามพระประสงค์ของฝ่าพระบาทเพราะพระเจ้าทรงสถิตกับฝ่าพระบาท 그 밤에 여호와의 말씀이 나단에게 임하여 가라사대 และอยู่มาในคืนวันนั้นเองพระวจนะของพระเจ้ามาตรัสถึงนาธานว่า 가서 내 종 다윗에게 말하기를 여호와의 말씀이 내가 나를 위하여 나의 거할 집을 건축하겠느냐. จงไปบอกดาวิดผู้รับใช้ของเราว่าพระเจ้าตรัสดังนี้ว่าเจ้าจะสร้างนิเวศให้เราอยู่หรือ 내가 이스라엘 자손을 애굽에서 인도하여 내던 날부터 오늘날까지 집에 거하지 아니하고 장막과 회막에 거하며 행하였나니 เราไม่เคยอยู่ในนิเวศนับแต่วันที่เราพาคนอิสราเอลออกจากอียิปต์จนกระทั่งวันนี้แต่เราก็ไปมากับเต็นท์และกับผับพา 무릇 이스라엘 자손으로 더불어 행하는 곳에서 내가 내 백성 이스라엘을 먹이라고 명한 이스라엘 어느 지파에게 내가 말하기를 너희가 어찌하여 나를 위하여 백향목 집을 건축하지 아니하였느냐고 말하였느냐. ในที่ต่างๆที่เราได้เคลื่อนไปมากับชนชาติอิสราเอลทั้งหมดเราได้เคยพูดสักคำกับผู้วินิจฉัยของอิสราเอลคนใดผู้ที่เราบัญชาให้เขาเลี้ยงดูอิสราเอลประชากรของเราหรือว่าทำไมเจ้ามิได้สร้างนิเวศด้วยไม้สนสีดาให้แก่เรา 그러므로 이제 내 종 다윗에게 이처럼 말하라. 만군의 여호와께서 이처럼 말씀하시기를 내가 너를 목장 곧 양을 따르는 데서 취하여 내 백성 이스라엘의 주권자를 삼고 เพราะฉะนั้นบัดนี้เจ้าจงกล่าวแก่ดาวิดผู้รับใช้ของเราว่าพระเจ้าจอมโยธาตรัสดังนี้ว่าเราเอาเจ้ามาจากทุ่งหญ้าจากการตามฝูงแพะแกะเพื่อให้เจ้าเป็นเจ้าเหนืออิสราเอลประชากรของเรา 내가 어디를 가든지 내가 너와 함께 있어 내 모든 대적을 내 앞에서 멸하였은즉 세상에서 존귀한 자의 이름같이 내 이름을 존귀케 만들어 주리라. เราได้อยู่กับเจ้าไม่ว่าเจ้าไปที่ไหนและได้กำจัดศัตรูของเจ้าให้พ้นหน้าเจ้าและเราจะกระทำให้เจ้ามีชื่อเสียงใหญ่โตอย่างกับชื่อเสียงของผู้ใหญ่ในโลก 우리가 사무엘하 7장 말씀을 읽어보면 하나님이 어떻게 우리에게 복을 주시는지 알 수가 있습니다. ในตอนที่เราอ่านพระคำใน2ซามูเอลบทที่7เราจะรู้ได้ว่าพระเจ้าให้พระพรกับเราอย่างไรครับ 하나님은 사울을 이스라엘 나라의 왕으로 세우셨는데 พระเจ้าได้ตั้งกษัตริย์ซาอูลเป็นกษัตริย์ของอิสราเอลครับ 사울이 하나님의 말씀을 버렸고 결국 하나님은 사울을 대신하여 다윗을 세웠습니다. แต่ซาอูลได้ทอดทิ้งพระคำของพระเจ้าพระเจ้าจึงตั้งดาวิดมาแทนซาอูลครับ 다윗이 이스라엘 나라의 왕이 된 이후에 หลังจากที่ดาวิดได้เป็นกษัตริย์ของอิสราเอล 그는 아미나답의 집에 있었던 하나님의 궤를 이제 다윗 성으로 모셔오려고 했습니다. เขาจะเอาหีบของพระเจ้าที่อยู่ในบ้านของอาบินาดับมาอยู่ในพระราชวังของตัวเองครับ 그런데 우사와 아효가 법궤를 매지 아니하고 수레에 싣고 가져오다가 문제가 생겼죠. แต่ในระหว่างทางที่อุสซาและอาฮิโอเนี่ยกำลังแบกเอาหีบพันธสัญญามาบนรถเนี่ยมันเกิดปัญหาครับ 수레에 싣고 오던 그 법궤가 이제 소가
뛰므로 법궤를 우사가 붙들게 เพราะ 됐습니다. ว่าวัวที่กำลังลากเกวียนเนี่ยได้กระโดดทำให้อุสซาได้เอามือไปจับหีบครับ 그 일로 인해서 우사는 죽임을 당하게 되고 และผ่านทางสิ่งนั้นอุสซาก็โดนฆ่า 다윗은 법궤를 다윗성으로 모셔오기를 두려워하게 됐습니다. ทำให้ดาวิดกลัวที่จะนำเอาหีบของพระเจ้ามาที่พระราชวังของตัวเอง 그래서 수레에 싣고 오던 법궤를 메어서 오벳 에돔의 집으로 옮기게 됐죠. ดังนั้นจึงเอาหีบของพระเจ้าที่เคยอยู่บนเกวียนเนี่ยมาแบกแล้วก็มาย้ายไปอยู่ที่บ้านของโอเบดเอโดม 오벳 에돔에 있던 법궤가 하나님이 그 오벳 에돔의 집에 석 달 있는 동안 큰 축복을 주시게 된 겁니다. แต่หีบของพระเจ้าในระหว่างที่อยู่ในบ้านของโอเบดเอโดมเนี่ยพระเจ้าก็ได้อวยพรกับเขาเป็นเวลา3 다윗은 เดื 그 อน 일로 인하여서 법궤를 다윗성으로 모셔오기로 마음을 먹고 และผ่านทางเรื่องนั้นดาวิดก็เลยตัดสินใจเพื่อที่จะพาหีบนั้นมาอยู่ในพระราชวังของตัวเอง 그가 오벳 에돔의 집에서 법궤를 메어올 때 6걸음을 뛸 때마다 하나님 앞에 제사를 드렸습니다. และในระหว่างที่เขากำลังจะแบกหีบนี้มาจากบ้านของเอเวดเอโดมเนี่ยระหว่างเขาเดิน6 ก้าวเขาได้กราบลงนมัสการพระเจ้าครับ 다윗은 그 법궤를 모셔오는 일에 대하여 너무 큰 기쁨을 가졌죠. และดาวิดก็เป็นคนที่มีความสุขมากในระหว่างที่แบกเอาหีบของพระเจ้ามาครับ 그리고 그는 다윗성으로 법궤를 가져온 이후에 그는 준비한 텐트에다가 법궤를 모시게 됐습니다. และหลังจากที่เขานำหีบของพระเจ้ามาถึงพระราชวังเนี่ยเขาได้เอาไปตั้งไว้ในเต็นท์ที่ดาวิดเตรียมไว้ครับ 오늘 사무엘하 7장에 기록된 내용은 뭐냐면 และเนื้อหาที่บันทึกไว้ใน2 ซามูเอลบทที่ 7 คืออะไรครับ 나는 백향목 궁에 있는데 하나님의 궤는 휘장 가운데 있다. ดูสิเราอยู่ในบ้านทำด้วยไม้สนสีดานแต่หีบของพระเจ้าอยู่ในผ้าม่านเต็นท์ 하나님께서 이스라엘 백성들을 애굽에서 출애굽을 하시고 이 다윗성까지 오는 동안 ในระหว่างที่พระเจ้าได้พาคนอิสราเอลออกมาจากอียิปต์และมาถึงในบ้านของดาวิดนั้น 하나님은 어느 누구에게도 왜 너희들이 나를 텐트에 두고 백향목 궁에다가 두지 않았느냐. พระเจ้าไม่เคยตัดถามแก่ใครเลยครับว่าทำไมเจ้าถึงให้เราอยู่ในเต็นท์แต่เจ้าอยู่ในบ้านไม้สนสีดา 하나님은 누구에게도 백향목 궁을 요구하신 적이 없었다고 หมาย 하셨습니다. ความว่าพระเจ้าไม่เคยขอกับใครว่าพระองค์ต้องการบ้านไม้สนสีดาครับ 그런데 다윗의 마음 속에 하나님을 향하여서 아무도 갖지 않는 마음을 가지게 된 แต่ 거죠. ในจิตใจของดาวิดเขากลับเกิดจิตใจที่ไม่เคยมีใครมีต่อพระเจ้านั่นเองครับ 오늘 여기 읽었던 7장 2절 말씀에 보면 ถ้าดูในพระคัมภ์บทที่ 7 ข้อที่ 2 ที่เราอ่านในวันนี้ครับ 왕이 선지자 나단에게 이르되 볼지어다 나는 백향목 궁에 거하거늘 하나님의 궤는 휘장 가운데 있도다. พระราชาตรัสกับนาธานผู้เผยพระวจนะว่าดูสิเราอยู่ในบ้านทำด้วยไม้สนสีดาแต่หีบของพระเจ้าอยู่ในผ้าม่านเต็นท์ 다윗은 어느 날 나는 왜 이렇게 화려한 궁에 있는데 วันหนึ่งดาวิดได้คิดว่าทำไมเราอยู่ในพระราชวังที่มันหรูหรา 하나님의 궤는 내가 왜 휘장 가운데 두고 있느냐. แต่ทำไมเราเอาหีบของพระเจ้าไปอยู่ในเต็นท์ล่ะ 한 번도 생각해 보지 않았던 마음이 다윗의 마음에 일어난 겁니다. ในจิตใจของดาวิดกลับเกิดจิตใจที่ไม่เคยคิดมาก่อนเลยครับ 내가 누리고 있는 이 삶이 하나님을 너무 경히 여기는 것이라는 마음이 들었다라는 거죠. เขาเกิดจิตใจที่รู้สึกว่าชีวิตที่เรากำลังมีอยู่ตอนนี้มันกำลังดูหมิ่นพระเจ้าอยู่หรือเปล่านั่นเองครับ 하나님의 궤를 다윗성으로 모셔왔지만 เราได้นำเอาหีบของพระเจ้ามาอยู่ในพระราชวังก็จริง 그는 자기의 위치가 하나님보다 훨씬 더 화려하다라는 걸 알게 됐습니다. แต่เขาได้รู้ว่าตำแหน่งของตัวเองนั้นหรูหรายิ่งกว่าพระเจ้าครับ 그래서 하나님을 섬기고 하나님을 더 좋은 위치에 모시려는 마음을 가지게 เขาก็ 됩니다. เลยเกิดจิตใจที่อยากจะปฏิบัติพระเจ้าและอยากจะนำเอาพระเจ้าไปอยู่ในที่ที่ดีกว่าครับ 나는 백향목 궁에 있는데 왜 하나님의 궤는 휘장 가운데 있나? ว่าทำไมเราอยู่ในบ้านที่ทำด้วยไม้สนสีดาแต่หีบของพระเจ้าอยู่ในผ้าม่านเต็นท์ 그 이야기를 들은 나단 선지자의 마음에 왕의 마음에 있는 걸 행하라고 이야기를 해 주었죠. และตอนที่ผู้เผยพระวจนะนาธานได้ยินจึงบอกให้ทำตามพระประสงค์ของฝ่าพระบาทเถิด 이 마음이 하나님의 보시기에 너무 기뻤습니다. เพราะว่าจิตใจนี้เนี่ยพระเจ้าเห็นชอบกับจิตใจนั้นครับ 사도행전 13장 22절에 보면 ถ้าในพระคัมภีร์กิจการของอัครทูตบทที่ 13 ข้อที่ 22 ครับ 내가 이세의 아들 다윗을 만나니 내 마음에 합한 자라고 하셨습니다. เราได้พบกับดาวิดบุตรเจสซีเป็นคนที่เราชอบใจเป็นผู้ที่ทำให้พระประสงค์ของเราสำเร็จทุกประการ 하나님께서 다윗을 만났는데 พระเจ้าได้เจอกับดาวิดครับ 하나님의 마음과 다윗의 마음이
같았다라는 거죠. และจิตใจของพระเจ้ากับจิตใจของดาวิดนั้นเหมือนกันเลยครับ 하나님은 그때부터 다윗을 통해서 하나님의 뜻을 이루게 하신 ตั้ง 겁니다. แต่ตอนนั้นพระเจ้าได้แสดงพระประสงค์ของพระเจ้าผ่านทางดาวิดครับ 저는 오늘 네 번째 시간 성공적인 목회에 대한 말씀을 생각하면서 อย่างในวันนี้ผมได้คิดถึงเกี่ยวกับวิธีการรับใช้พระเจ้าอย่างประสบความสำเร็จในครั้งที่ 4 นี้ครับ 정말 성공의 목회 길이 뭔가 ผมได้คิดว่าทางของการรับใช้พระเจ้าให้ประสบความสำเร็จนั้นคืออะไร 바로 그건 하나님과 마음을 합하는 거라는 마음이 들었습니다. สิ่งนั้นคือการรวมจิตใจและชอบใจกับพระเจ้านั่นเองครับ 다윗이 특별한 일을 한 게 아니고 ดาวิดก็ไม่ได้ทำอะไรเป็นพิเศษเลยครับ 왜 나는 화려한 이 궁에 있는데 แต่ทำไมเราอยู่ในพระราชวังที่มันหรูหรา 하나님의 괴는 휘장 가운데 있나? แต่ทำไมหีบพันธสัญญาของพระเจ้าจึงอยู่ในเต็นท์ 다윗의 마음과 하나님의 마음이 한 마음이 된 คือ 겁니다. จิตใจของดาวิดและจิตใจของพระเจ้าเป็นหนึ่งเดียวกันนั่นเองครับ 그때부터 하나님은 다윗을 통하여서 놀라운 일을 행하도록 이끌어 주신 겁니다. ตั้งแต่ตอนนั้นพระเจ้าจึงจูงนำให้ทำเรื่องน่าอัศจรรย์ผ่านทางดาวิดได้ครับ 하나님이 다윗의 마음이 하나님과 하나가 되니까 พอตอนที่จิตใจของดาวิดเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า 이때부터 하나님은 다윗을 어디로 가든지 이기게 해 주셨습니다. ตั้งแต่ตอนนั้นต่อให้ดาวิดจะไปที่ไหนพระเจ้าก็ให้ชัยชนะกับเขาครับ 다윗이 무엇을 하든지 이기는 길로 하나님이 이끌어 주었다라는 ต่อให้ดาวิดจะไปไหนแต่พระเจ้าจูงนำให้ชัยชนะแก่เขานั่นเองครับ 사무엘하 8장에 보시면 ในพระคำ2 ซามูเอลบทที่ 8 ครับ 사무엘하 8장 6절을 읽겠습니다. ในพระคำ2 ซามูเอลบทที่ 8 ข้อที่ 6 ครับ 다메섹 아람에 수비대를 두매 아람 사람이 다윗의 종이 되어 조공을 바치니라. 다윗이 어디를 가든지 여호와께서 이기게 하시니라. และดาวิดทรงตั้งทหารประจำป้อมไว้เหนือคนซีเรียชาวเมืองดามัสกัสหลายกองและคนซีเรียก็เป็นไพร่พลของดาวิดและนำเครื่องบรรณาการไปถวาย พระเจ้าทรงประทานชัยชนะแก่ดาวิดไม่ว่าจะไปรบณที่ใดที่ใด 다윗이 전쟁을 해서 이기게 되는 이유가 뭐냐면 สาเหตุที่ดาวิดไปรบและได้รับชัยชนะเพราะอะไรครับ 그가 전쟁을 잘해서 이긴 게 아니라는 거죠. เขาไม่ได้รับชัยชนะเพราะเขาเก่งครับ 그의 마음이 하나님과 한 마음이 되니까 แต่เพราะว่าจิตใจของเขาเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า 하나님께서 그가 어디를 가든지 이기게 하셨다고 하는 พระ 겁니다. เจ้าจึงทำให้เขาได้รับชัยชนะแม้เขาจะไปที่ไหนนั่นเองครับ 로마서 8장 31절에 보면 ท่านในพระคัมภีร์โรมบทที่ 8 ข้อที่ 31 ครับ 만일 하나님이 우리를 위하시면 누가 우리를 대적하리요 ถ้า 했습니다. เช่นนั้นเราจะว่าอย่างไรถ้าพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเราใครจะขัดขวางเรา 신앙에 가장 큰 힘이 있다면 ถ้ามีกำลังที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราครับ 그건 우리의 능력이 아니라고 하는 거예요. สิ่งนั้นไม่ใช่ความสามารถของพวกเราครับ 신앙의 능력은 우리에게 있지 않고 ความสามารถของชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณไม่ได้อยู่กับเรา 하나님이 우리와 함께 계심에 แต่ขึ้นอ 있습니다. ยู่กับการที่พระเจ้าอยู่ร่วมกับพวกเรา 많은 ครับ 사람들은 자기의 능력으로 목회를 하려고 하지 มีคนมากมายพยายามที่จะรับใช้พระเจ้าด้วยกำลังของตัวเอง 하나님과 마음을 합하려고 하지 않는다고 แต่ 하는 ไม่ได้คิดที่จะรวมจิตใจกับพระเจ้าครับ 만약에 우리가 하나님과 마음을 합하면 ถ้าสมมติว่าเราได้รวมจิตใจร่วมกับพระเจ้า 우리가 어디를 가든지 하나님이 이기게 하실 ต่อให้เราไปที่ไหนพระเจ้าก็จะให้ชัยชนะกับพวกเราครับ 무엇을 하든지 하나님이 이기게 하실 ต่อ 것 ให้เราจะทำอะไรพระเจ้าก็ให้ชัยชนะกับเราครับ 어떤 일을 만나든지 하나님이 이기게 하실 거라는 ต่อให้เราพบเจอกับเรื่องอะไรพระเจ้าก็ให้ชัยชนะกับเราครับ 다윗의 지혜와 능력이 전쟁을 이기게 한 게 아니고 ไม่ใช่ว่าสติปัญญาและความสามารถของดาวิดให้ชัยชนะกับสงคราม 하나님이 그로 어디를 가든지 이기게 하셨기 แต่เพราะ 때문에 ว่าพระเจ้าทำให้เขาได้รับชัยชนะแม้เขาจะไปที่ไหนก็ตาม 다윗이 믿음의 왕이 될 수가 จึง 있었습니다. ทำให้ดาวิดสามารถกลายเป็นพระราชาแห่งความเชื่อได้ 여기 8장 14절에도 ท่าน 보면 ดูในพระคัมภีร์บทที่ 8 ข้อที่ 14 นะครับ 다윗이 에돔의 수비대를 두되 온 에돔에 수비대를 두니 에돔 사람이 다 다윗의 종이 되니라. 다윗이 어디를 가든지 여호와께서 이기게 하셨더라. และพระองค์ทรงตั้งทหารประจำป้อมขึ้นเหนือเมืองเอโดมพระเจ้าทรงตั้งทหารประจำป้อมในเอโดมทั่วไปหมดและคนเอโดมทั้งสิ้นจึงเป็นพลพ่ายของดาวิดและพระเจ้าทรงประทานชัยชนะแก่ดาวิดไม่ว่าจะเสด็จไปรบณที่ใด 다윗이 어디를 가든지 하나님이 이기도록 하신 겁니다. ต่อให้ดาวิดไปที่ไหนพระเจ้าก็ให้ชัยชนะกับเขาครับ 다윗이 어떻게 해서 이 놀라운 능력을 나타냈습니까? และดาวิดแสดงฤทธิ์อำนาจที่มันน่าอัศจรรย์นี้ออกมาได้ยังไงครับ 다윗이 창을 준비하고 활을 준비한 게 아니라는 것이. ดาวิดเขาไม่ได้เตรียมหอกหรือเตรียมธนูครับ 하나님이 어디를 가든지 이기게 하셨기 แต่ 때문에 เพราะพระเจ้าให้ชัยชนะกับเขาแม้เขาจะไปรบที่ใด 어떤 사람이냐는 중요하지가 않았다고 하는 것입니다. ดังนั้นการที่ดาวิดจะเป็นคนอย่างไรนั้นไม่ได้สำคัญเลยครับ
여러분 성경에 사울이라는 왕이 ทุกท่านครับใน 있는데 พระคัมภีร์จะมีกษัตริย์พระองค์หนึ่งชื่อซาอูล 그는 하나님의 은혜를 입어 왕이 됐습니다. เขาเป็นคนที่ได้รับพระคุณจากพระเจ้าและได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ครับ 그는 다윗과 다른 길을 걸었지. แต่เขาเดินคนละทางกับดาวิดใช่ไหมครับ 그가 왕이 됐을 때 블레셋 군대가 자기를 치러 왔어. หลังจากที่เขาได้ขึ้นเป็นกษัตริย์แล้วทหารฟิลิสเตียมาโจมตีเขา 그러나 사울은 다윗과 다른 방향으로 길을 걸었다. แต่ซาอูลกลับเดินในทิศทางที่ตรงกันข้ามกับดาวิดครับ 블레셋 군대가 너무 많았지요. เพราะว่ามีทหารฟิลิสเตียที่เยอะมากๆครับ 해변에 모래알처럼 많은 군대가 พอ 쫓아오니까 มีทหารที่มากเท่ากับเม็ดทรายในทะเล 그는 도망을 했어요. เขาก็เลยหนีครับ 그는 숨었습니다. แล้วเขาก็แอบครับ 그는 두려워했다라는. แล้วเขาก็เกรงกลัวครับ 왜냐합니까? เพราะอะไรครับ 그는 전쟁을 자기가 하려고 เพ 했다라는. ราะว่าเขาเป็นคนที่จะทำสงครามครับ 그는 보통 백성보다 어깨이나 더한 사람이었지만 แม้เขาจะเป็นคนที่สูงกว่าทหารคนอื่น 그는 전쟁 앞에서 두려워하고 ๆ แต่ 떨었습니다. ต่อหน้าสงครามเขาสั่นไหวและเขาเกรงกลัวครับ 왜냐하면 자기 힘으로 적군을 물리쳐야만 했기 เพราะว่า 때문에. เขาได้แต่จะต้องทำลายอีกฝ่ายด้วยกำลังของตัวเอง 사울의 아들 요나단이라는 사람이 있는데 แต่จะมีคนหนึ่งครับเป็นลูกของซาอูลชื่อโยนาธาน 그는 아버지가 사울인데도 ถึงแม้พ่อของเขาคือซาอูล 그의 마음은 아버지하고 แต่จิต 달랐습니다. ใจของเขาแตกต่างจากคุณพ่อของเขาครับ 자, 여기 사무엘상 13장에 보시면 ท่านเรียนพระคัมภีร์1ซามูเอลบทที่13ครับ 사울이 이스라엘의 왕으로 있을 ในระหว่าง 때 ที่ซาอูลอยู่เป็นกษัตริย์ของอิสราเอล 그는 이스라엘 백성과 블레셋이 전쟁이 있을 때마다 ทุกครั้งที่มีสงครามระหว่างฟิลิสเตียและอิสราเอล 그는 두려워 떨고 เขา 있었습니다. ได้กลัวแล้วก็สั่นกลัวอยู่ครับ 자, 그런데 여기 뭐라고 기록된 13장 5절에 보시면 ในนี้บันทึกไว้นะครับบทที่13ข้อที่5ครับ 블레셋 사람이 이스라엘과 싸우려 하여 모였는데 병거가 3만이요 마병이 6천이요 백성은 해변에 모래같이 많더라. 그들이 올라와서 베다인 동편 믹마스에 진침해. และคนฟิลิสเตียชุมนุมกันเพื่อจะต่อสู้คนอิสราเอลมีรถรบ 30,000 และพลม้า 6,000 และกองทหารนั้นก็มากมายเหมือนทรายที่ฝั่งทะเล เขาก็ยกขึ้นมาตั้งค่ายอยู่ที่มิกมาสทางตะวันออกของเมทาเวน 이스라엘 사람들이 위급함을 보고 절박하여 굴과 수풀과 바위 틈과 은밀한 곳과 웅덩이에 숨으며 เมื่อคนอิสราเอลเห็นว่าตกอยู่ในที่ขับแค้นเพราะประชาชนถูกบีบคั้นอย่างหนักแล้วประชาชนก็ซ่อนตัวอยู่ในถ้ำตามรูในซอกหินในอุโมงค์และในบ่อ 어떤 히브리 사람들은 요단을 건너 갓과 길르앗 땅으로 가되 사울은 아직 길갈에 있고 그를 쫓은 모든 백성은 떨더라. พวกฮิบรูบางคนได้ข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปยังดินแดนกาดและกิเลอาดแต่ฝ่ายซาอูลพระองค์ประทับอยู่ที่กินการและประชาชนทั้งหมดติดตามพระองค์ไปด้วยตัวสั่น 블레셋 군대가 해변에 모래알 같이 많이 공격을 해올 때 ในตอนที่กองทหารของฟิลิสเตียโจมตีมามากมายเหมือนทรายที่ฝั่งทะเล 사울의 마음에는 어디에도 하나님의 힘을 의지하는 마음이 없는 ในจิต 거예요. ใจของซาอูลเขาไม่มีที่จะพึ่งพากำลังของพระเจ้าเลยครับ 블레셋 군대를 보니까 두려워서 떨고 숨었다고 하는 พอ 것이죠. มองทหารของฟิลิสเตียเนี่ยเขาได้สั่นกลัวครับ 이때 당시에 블레셋 사람들이 이스라엘을 어떻게 했느냐면 และในสมัยนั้นเนี่ยคนฟิลิสเตียทำยังไงกับคนอิสราเอลรู้ไหมครับ 13장 19절에 ถ้าดูในบทที่13ข้อที่19ครับ 때에 이스라엘 온 땅에 철공이 없어졌으니 이는 블레셋 사람이 말하기를 히브리 사람이 칼이나 창을 만들까 두렵다 하였습니다. คราวนั้นจะหาช่างเหล็กทั่วแผ่นดินอิสราเอลก็ไม่มีเพราะคนฟิลิสเตียกลัวว่าเกรงว่าพวกฮิบรูจะทำดาบหรือหอกใช้เอง 온 이스라엘 사람이 각기 보습이나 삽이나 도끼나 괭이를 벼리려면 블레셋 사람에게로 내려갔었는데 แต่คนอิสราเอลทุกคนไปยังฟิลิสเตียเพื่อรับพานขวานและจอบของเขา 곧 그들이 괭이나 삽이나 쇠스랑이나 도끼나 쇠채찍이 무딜 때에 그리하였으므로 ค่ารับนั้นพิมพ์หนึ่งสำหรับรับจอบพานสามง่ามขวานและติดประตัก 싸우는 날에 사울과 요나단과 함께한 백성의 손에는 칼이나 창이 없고 오직 사울과 그 아들 요나단에게만 있으니 เพราะฉะนั้นเมื่อถึงวันที่ทำศึกจะหาดาบหรือหอกในมือของคนที่อยู่กับซาอูลและโยนาธานก็ไม่ได้แต่ซาอูลกับโยนาธานราชโอรสของพระองค์มี
왜 사울이 두려워했죠? ทำไมซาอูลถึงกลัวครับ 왜 백성들이 ทำไม 두려웠습니까? ประชาชนถึงกลัวครับ 그들의 손에는 창이나 칼이 없었습니다. เพราะว่าในมือของเขานั้นไม่มีดาบหรือหอกครับ 이스라엘 나라에는 사울에게 칼이 하나 있고 요나단에게 칼이 하나 있었습니다. ทั้งประเทศอิสราเอลนั้นมีดาบอยู่เล่มหนึ่งอยู่ในมือของซาอูลและโยนาธานครับ 블레셋 군대가 이스라엘이 다시금 일어설 수 없도록 하려고 เพื่อฟิลิสเตียจะทำให้อิสราเอลไม่สามารถลุกขึ้นได้อีกครั้ง 이스라엘에 있는 모든 철공들을 다 없애버렸죠. เขาก็เลยได้ทำลายช่างเหล็กของอิสราเอลทั้งหมดครับ 그래서 농사를 지으려고 해도 블레셋에 가서 그 농기구를 다시금 벼려와야 했다라는 거예요. แม้ตอนที่เขาพยายามที่จะทำนาเขาจำเป็นจะต้องไปที่ฟิลิสเตียเพื่อขอกับคนฟิลิสเตียนั่นเองครับ 어떻게 칼 두 자루를 가지고 해변의 모래알처럼 많은 블레셋 군대를 싸워 이길 수가 있겠습니까? ถ้ามีดาบแค่2เล่มเนี่ยเขาจะเอาชนะทหารฟิลิสเตียที่มากเท่ากับเม็ดทรายที่ฝั่งทะเลได้ยังไงครับ 그래서 사울은 두려워 떨었다라는 것이죠. ดังนั้นซาอูลจึงสั่นกลัวตัวสั่นครับ 그러나 사울의 아들 요나단이라는 사람이 있었는데 แต่ลูกชายของซาอูลครับที่ชื่อโยนาธาน 네, 요나단은 그렇게 생각하지 않았습니다. โยนาธานเขาไม่ได้คิดแบบนั้นครับ 자, 여러분 사무엘상 14장 6절에 보시면 เท่านั้นพระคำ1ซามูเอลบทที่14ข้อที่6ครับ โยนาธานกล่าวกับคนหนุ่มที่ถือเครื่องอาวุธของท่านว่ามาเถิดให้เราข้ามไปยังกองทหารรักษาการของคนเหล่านั้นที่ไม่ได้เข้าสุนัตบางทีพระเจ้าจะทรงประกอบกิจเพื่อเราเพราะว่าไม่มีสิ่งใดที่ขัดขวางพระเจ้าได้ ในการที่พระองค์จะทรงช่วยกู้ไม่ว่าโดยคนมากหรือน้อย 믿음의 사람들은 다른 길을 걸었습니다. ถ้าเป็นคนแห่งความเชื่อเนี่ยเขาจะเดินทางอื่นครับ 사울의 아들 요나단은 아버지와 달랐습니다. โยนาธานลูกชายของซาอูลกลับเดินทางคนละทาง 물론 그에게도 칼 한 자루가 있었습니다. จริงๆสำหรับเขามีดาบอยู่เล่มหนึ่งครับ 그 한 자루의 칼로 어떻게 블레셋을 물리칠 수가 있겠습니까? แล้วด้วยดาบเล่มเดียวนั้นเขาจะเอาชนะฟิลิสเตียได้ยังไงครับ 그러나 사울의 마음에 없던 마음이 요나단의 마음에 있었죠. แต่ในจิตใจที่ซาอูลไม่มีเนี่ยโยนาธานกลับมีครับ 우리가 저 할례 없는 부대에게로 건너가자. ว่าให้พวกเราเนี่ยข้ามไปยังกองทหารของคนเหล่านั้นที่ไม่ได้เข้าสุนัต 저희들에게는 약속이 없다라는 거죠. คือหมายความว่าพวกเขาไม่มีพระสัญญาครับ 할례는 하나님이 이스라엘 백성에게 주셨던 약속입니다. เพราะว่าการเข้าสุนัตนั้นเป็นพระสัญญาที่พระเจ้ามอบให้กับคนอิสราเอลครับ 저들에게는 하나님이 없고 พวกเขานั้นไม่มีพระเจ้า 내게는 하나님이 있다. แต่เรามีพระเจ้า 우리가 저 할례 없는 부대에게로 พวกเรา 건너가자. จะข้ามไปยังทหารที่เขาไม่ได้เข้าสุนัต 여호와께서 우리를 위하여 일하실까 하노라. บางทีพระเจ้าจะทรงประกอบกิจเพื่อเรา 훌륭한 목회를 하려고 하시면 ถ้าทุกท่านอยากจะรับใช้พระเจ้าที่ยอดเยี่ยมนั้น 하나님이 나와 함께 하심을 믿는 ทุกท่านจะต้อง 것인데 เชื่อว่าพระเจ้าทรงอยู่ร่วมกับพวกเราครับ 우리가 하나님과 함께 하시면 ถ้าเราอยู่ร่วมกับพระเจ้า 하나님이 우리를 통해서 놀라운 일들을 이루어 갈 พระ 겁니다. เจ้าจะทำงานมากมายผ่านทางพวกเราครับ 요나단은 그 사실을 믿는 마음이 และโย 있었어요. นาธานมีจิตใจที่เชื่อในความจริงนั้น 우리가 저 할례 없는 자들의 부대에게로 건너가자. ว่าให้เราข้ามไปยังกองทหารรักษาการของคนเหล่านั้นที่ไม่ได้เข้าสุนัต 여호와께서 우리를 위하여 일하실까? บางทีพระเจ้าจะทรงประกอบกิจเพื่อเรา 여호와의 구원은 사람의 많고 적음에 달리지 아니하였다라는. ในการที่พระเจ้าจะทรงช่วยกู้ไม่ว่าคนมากหรือน้อย 전쟁은 칼로 하는 게 ส 아니에요. งครามไม่ได้ทำโดยอาวุธ 전쟁은 창으로 하는 게 아닙니다. สงครามไม่ได้ทำด้วยหอกครับ 전쟁은 하나님이 하시는 แต่ 겁니다. สงครามเป็นสิ่งที่พระเจ้าเป็นผู้ที่ทำครับ 성공하는 목회가 어떤 การรับ 사람이시겠습니까? ใช้พระเจ้าที่ยอดเยี่ยมนั้นใครล่ะครับที่เป็นผู้ที่ทำ 목회는 우리가 하는 게 การ 아닙니다. รับใช้พระเจ้านั้นไม่ใช่เราเป็นคนทำครับ 목회는 목사가 하는 게 아니라 การรับใช้พระเจ้าไม่ใช่ว่าอาจารย์เป็นคนท 우리의 진정한 목자는 바로 예수 그리스도라는 ำแต่ 거예요. ผู้เลี้ยงแกะที่แท้จริงของพวกเราคือพระเยซูคริสต์ครับ 우리의 교회를 예수 그리스도가 이끌어야 성공을 할 수가 있는 ผู้ 거죠. ที่จะต้องจูงนำโบสถ์ของเราให้ประสบความสำเร็จนั่นคือพระเยซูคริสต์ครับ 우리가 목사인데 어떻게 예수님이 우리 교회를 이끌어 가지요? แล้วเราเป็นอาจารย์แต่ว่าพระเยซูจะมาดูแลโบสถ์ของเราได้ยังไง 예수님은 우리 눈에 보이지 않지요. เพราะเรามองไม่เห็นพระเยซูนี่ครับ 그러나 예수 그리스도의 마음과 우리가 합하면 แต่ถ้าจิตใจของเรารวมกับจิตใจของพระเยซู
예수님의 마음과 우리의 마음이 하나로 합하여졌을 때 ในตอนที่จิตใจของเราและจิตใจของพระเยซูรวมกันเป็นหนึ่ง 우리는 그 예수 그리스도의 마음을 의지하여 발을 내딛게 ตอนนั้น 됩니다. เราจะได้พึ่งพาความสามารถของพระเยซูแล้วก็ได้ก้าวขาออกไปครับ 요나단의 마음에 있던 마음이 จิตใจที่เคยอยู่ในจิตใจของโยนาธาน 아버지 사울에게 있었던 마음하고 달랐습니다. นั้นแตกต่างกับจิตใจที่คุณพ่อของเขาซาอูลมีครับ 요나단의 마음에는 여호와의 구원은 사람의 많고 적음에 달려 있지 않다. เพราะในจิตใจของโยนาธานเขาบอกว่าพระเจ้าจะทรงช่วยกู้ไม่ว่าคนมากหรือน้อย 전쟁은 사람이 하는 게 아니다. สงครามไม่ใช่ว่าคนเป็นคนทำ 하나님이 하신다고 그들은 믿었다라는. แต่พวกเขาเชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ทำครับ 그러나 사울은 그렇지가 않았어요. แต่ซาอูลกลับไม่ได้เป็นแบบนั้นครับ 칼 한 자루를 가지고 해변의 모래알처럼 많은 적군과 싸우려고 하니까 พอมีดาบเล่มเดียวแล้วจะสู้กับทหารที่มากมายเท่ากับไม้ทรายในทะเล 그는 두려울 수밖에 없었죠. เขาก็เลยได้แต่จะต้องกลัวครับ 백성들은 적군이 해변의 모래알처럼 밀려오는데 ประชาชนมากมายกำลังโจมตีเข้ามาเหมือนกับไม้ทรายในทะเล 그들에게는 창이 없고 활이 없고 칼이 없는 แล้วประ 거예요. ชาชนนั้นไม่ได้ถือดาบถือหอกไม่มีอาวุธ 그래서 숲을 사이에 숨어야 แล้ว 했어요. ก็เลยจำเป็นจะต้องไปแอบตามโพรงหญ้าต่าง 두려워서 도망을 갔다라는 ๆ เขา 거죠. เกรงกลัวเขาก็เลยได้แต่จะต้องหนีครับ 그러나 그들 마음 속에 하나님이 계신 걸 믿지 못하기 때문에 เพราะว่าในจิตใจของพวกเขาไม่เชื่อว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่ 전쟁을 자기 힘으로 하려고 하다가 결국 도망을 พวก 갔다라는 เขาก็เลยพยายามทำสงครามด้วยตัวเองและสุดท้ายได้แต่จะต้องหนีไปนั่นเอง 여러분 ครับ 목회를 우리가 하려고 한다면 ทุกท่านครับถ้าสมมติเราจะรับใช้พระเจ้า 예, 어려움에 처한 성도들을 우리가 이끌고 เราจะจูงนำสมาชิกโบสถ์ที่ยากลำบากด้วยตัวของเราเอง 질병에 빠져 있는 성도들을 우리가 이끌고 แล้วพวกเราจะจูงนำสมาชิกโบสถ์ที่จมอยู่ท่ามกลางโลกภัยด้วยตัวเราเอง 세상에 빠져 있는 성도들을 우리가 이끌고 และเราจะจูงนำสมาชิกโบสถ์ที่จมอยู่ทั้งโลกด้วยตัวของเราเอง 우리가 육에 빠져서 허덕이는 성도들을 믿음으로 이끌려고 한다면 ถ้าเราพยายามที่จะจูงนำสมาชิกโบสถ์ที่จมอยู่ท่ามกลางเนื้อหนัง 우리의 목회는 힘들어질 수밖에 ถ้าอย่างนั้นการ 없습니다. รับใช้พระเจ้าของพวกเราจะได้แต่ยากลำบากครับ 그러나 우리의 진정한 목자는 예수 그리스도가 แต่เพราะว่า 아닙니다. ผู้ที่จะเป็นผู้เลี้ยงแกะที่แท้จริงของพวกเราคือพระเยซู 예수 그리스도가 우리를 이끌어 주어야 จำเป็นจะ 한다. ต้องเป็นพระเยซูคริสต์ที่จูงนำพวกเราครับ 그럼 목자는 어떤 분이 진정한 목회의 길을 ถ้าอย่างนั้น 걸어가느냐? ผู้เลี้ยงแกะคนไหนครับที่จะสามารถดูแลโบสถ์ได้รับใช้พระเจ้า 이 ได้ 교회를 이끄시는 분은 예수 그리스도다. ผู้ที่จะจูงนำโบสถ์แห่งนี้คือพระเยซูคริสต์ 그러면 우리가 예수님과 마음이 하나로 흐르게 됐을 ในตอนที่ 때 จิตใจของเรากับพระเยซูเชื่อมต่อกันเป็นหนึ่ง 외형적으로 봤을 때는 목회자가 교회를 인도하는 것처럼 ถ้าดู 보이지만 จากภายนอกเนี่ยจะเป็นเหมือนกับอาจารย์ศิษยาภิบาลที่ดูแลโบสถ์ 실제 교회는 예수 그리스도가 인도하게 되고 แต่โบสถ์ที่แท้จริงนั่นคือพระเยซูคริสต์เป็นผู้ที่ดูแล 우리 안에 예수 그리스도의 마음이 나타났을 และตอนที่จิต 때 ใจของพระเยซูคริสต์ปรากฏออกมาจากพวกเรา 일하는 모양은 우리처럼 보일지 แม้ 모르겠지만 สภาพการทำงานจะดูเหมือนเป็นพวกเรา 실제로는 예수 그리스도께서 일을 하신다라는 แต่ 거예요. ในความเป็นจริงพระเยซูคริสต์เป็นผู้ที่ทำงานครับ 이스라엘 백성들이 출애굽을 했습니다. ตอนนี้ประชาชนอิสราเอลได้ออกมาจากอียิปต์ครับ 그들이 430년 동안 종살이를 하다가 출애굽을 하게 됐는데 เขาใช้ชีวิตเป็นทาสอยู่ที่อียิปต์เป็นเวลา 430 ปีแล้วออกมาจากอียิปต์ 그들이 이스라엘 백성들이 출애굽을 해서 약속의 땅 가나안으로 향하는 노정에 ในระหว่างทางที่ประชาชนอิสราเอลออกมาจากอียิปต์แล้วไปสู่แผ่นดินในพระสัญญาคือคานาอัน 그들이 지치고 하나님을 향하여 원망하는 마음을 가진 적이 있습니다. พวกเขาเหนื่อยและมีจิตใจที่บ่นต่อพระเจ้าครับ 그때 아말렉이라는 사람들이 이스라엘을 공격을 하게 됐습니다. แล้วตอนนั้นจะมีชนกลุ่มหนึ่งที่ชื่ออามาเลกเขาโจมตีคนอิสราเอลครับ 모세가 이스라엘을 이끌고 있을 때 ตอนที่โมเสสเป็นผู้นำของอิสราเอล 아말렉이 이스라엘을 공격을 하니까 พออามาเลกโจมตีอิสราเอลเข้ามา 모세가 여호수아에게 전쟁을 하게 합니다. โมเสสจึงให้โยชูวาไปทำสงครามครับ 여러분 잘 알고 계시는 전쟁이 จะ 있는데 เป็นสงครามที่ทุกท่านรู้จักกันดีครับ 외형적으로 봤을 때는 전쟁은 여호수아가 나가서 하게 ถ้า 됩니다. ดูจากภายนอกเนี่ยเหมือนกับโยชูวาจะเป็นผู้ที่ออกไปทำสงครามครับ 그러나 여호수아가 전쟁을 하는데 이스라엘이 점점 전쟁에서 지는 거죠. แม้โยชูวาจะเป็นผู้ที่ทำสงครามแต่ว่าอิสราเอลก็พ่ายแพ้ไปเรื่อยๆครับ 근데 모세가 손을 높이 들면 แต่พอโมเสสเป็นผู้ที่ชูมือ 여호수아가 전쟁에서 이기는 โยชู 거예요. วาได้เอาชนะในสงครามครับ 모세의 손이 내려오면 여호수아가 전쟁에서 지는 และ 거예요. ตอนที่มือของโมเสสลดต่ำลงมาตอนนั้นโยชูวาก็พ่ายแพ้ครับ 아론과 훌이 그 상황을 지켜봤습니다. อาโรนและเฮอได้มองสถานการณ์นั้นครับ 전쟁은 여호수아가 나가서 하고 있는데 สงครามเนี่ยแม้ว่าโยชูวาจะเป็นผู้ที่ออกไปรบ 실제 전쟁은
모세의 손이 들릴 때 이기고 แต่สงครามเนี่ยจะเอาชนะได้ตอนที่โมเสสชูมือ 모세의 손이 내려오면 지는 และ 거예요. ตอนที่มือของโมเสสลดต่ำมาลงก็จะแพ้ครับ 자, 우리가 출애굽기 17장을 เราจะอ่านพ 읽겠습니다. ระคำในอพยพบทที่ 17 ครับ 8절 말씀을 ข้อ 읽겠습니다. ที่ 8 ครับ 때에 아말렉이 이르러 이스라엘과 르비딤에서 싸우니라. ครั้งนั้นคนอามาเลกยกมาลบกับคนอิสราเอลที่ตำบลเลฟีดิม 모세가 여호수아에게 이르되 우리를 위하여 사람들을 택하여 나가서 아말렉과 싸우라. 내일 내가 하나님의 지팡이를 손에 잡고 산 꼭대기에 서리라. โมเสสสั่งโยชูวาว่าจงเลือกชายจากกันฝ่ายเราออกไปสู้รบกับพวกอามาเลกพรุ่งนี้เราจะยืนถือไม้เท้าของพระเจ้าอยู่บนยอดภูเขา 여호수아가 모세의 말대로 행하여 아말렉과 싸우고 모세와 아론과 훌은 산 꼭대기에 올라가서 โยชูวาก็ทำตามคำสั่งของโมเสสออกสู้รบกับพวกอามาเลกส่วนโมเสสอาโรนและเฮอก็ขึ้นไปบนยอดภูเขานั้น 모세가 손을 들면 이스라엘이 이기고 손을 내리면 아말렉이 이기니라. โมเสสยกมือขึ้นเมื่อไหร่อิสราเอลก็ได้เปรียบเมื่อนั้นท่านลดมือลงเมื่อไหร่พวกอามาเลกก็เป็นต่อเมื่อนั้น 모세의 팔이 피곤하여 그들이 돌을 가져다가 모세의 아래 놓아 그로 그 위에 앉게 하고 아론과 훌이 하나는 이 편에서 하나는 저 편에서 모세의 손을 붙들어 올렸더니 그 손이 해가 지도록 내려오지 아니한지라. แต่มือของโมเสสเมื่อยล้าเขาทั้งสองนำก้อนหินมาวางไว้ให้โมเสสท่านนั่งอาโรนกับเฮอก็ช่วยยกมือท่านขึ้นคนละข้างมือของท่านก็ชูอยู่จนตะวันตกดิน 여호수아가 칼날로 아말렉과 그 백성을 쳐서 파하니라. ฝ่ายโยชูวาปราบอามาเลกกับประชาชนของเขาพ่ายแพ้ไปด้วยคมดาบ 전쟁은 여호수아가 했습니다. สงครามนั้นโยชูวาเป็นคนทำครับ 그러나 여호수아의 힘이 전쟁에서 이기도록 한 게 아니죠. แต่ไม่ใช่ว่ากำลังของโยชูวาทำให้เอาชนะในสงครามครับ 여호수아의 칼이 아말렉을 물리치지 않았습니다. ไม่ใช่ว่าดาบของโยชูวาเป็นผู้ที่ทำร้ายอามาเลกครับ 네, 우리 눈에 보이기는 나아가서 싸운 이는 ใน 여호수아입니다. สายตาของเราดูเหมือนกับว่าผู้ที่ออกไปต่อสู้คือโยชูวาครับ 그러나 실제 여호수아 뒤에서 전쟁하는 이가 있었습니다. แต่มีผู้ที่ทำสงครามอยู่เบื้องหลังของโยชูวาครับ 그건 여호와 하나님이시라. นั่นคือพระเจ้าพระเยโฮวาครับ 모세의 손이 들리면 이스라엘이 이기고 ในตอนที่โมเสสเนี่ยชูมือขึ้นก็จะได้เปรียบ 모세의 손이 내려오면 아말렉이 이기는 และ 거예요. ตอนที่มือของโมเสสลดต่ำลงอามาเลกก็ได้รับชัยชนะครับ 여러분 많은 성도들이 세상과 싸워서 이기려고 합니다. มีสมาชิกโบสถ์มากมายครับที่พยายามที่จะต่อสู้กับโลกและอยากเอาชนะ 여러분 우리가 세상과 싸워서 이기는 게 아닙니다. ไม่ใช่ว่าพวกเราจะต้องต่อสู้กับโลกแล้วเอาชนะครับ 우리를 향하여 하나님의 손이 들리면 우리가 이기는 것이고 แต่ถ้าสมมติว่าพระเจ้าชูมือขึ้นตอนนั้นเราจะได้รับชัยชนะครับ 우리를 향하여 하나님의 손이 내려오면 우리는 질 수밖에 없습니다. แต่ถ้าพระหัตถ์ของพระเจ้าที่มีต่อพวกเรานั้นลดต่ำลงเราก็ได้แต่แพ้ครับ 우리가 어떻게 악한 사탄의 계교를 이깁니까? พวกเราจะเอาชนะการล่อลวงของมารซาตานได้ไงครับ 우리가 어떻게 세상을 이길 수가 있겠습니까? พวกเราจะเอาชนะโลกได้ยังไงครับ 우리는 세상을 이길 수 없습니다. พวกเราไม่สามารถเอาชนะโลกได้ครับ 사탄의 계교를 이길 수 없습니다. ไม่สามารถเอาชนะการล่อลวงของมารซาตานได้ครับ 많은 성도들이 정욕을 이기려고 하고 มีสมาชิกโบสถ์มากมายที่จะเอาชนะความโลภ 세상의 쾌락을 이겨보려고 พยายามที่จะ 합니다. เอาชนะสิ่งยั่วยวนของโลกนี้ครับ 넘어지고 그 속에 빠져서 결국 하나님을 버리는 사람들이 있습니다. แล้วเขาก็ได้แต่ล้มลงและสุดท้ายเขาก็ทอดทิ้งพระเจ้าครับ 사랑과 싸움이 우리의 손에 있지 않는 걸 เรา 아셔야 จะเป็นต้องรู้ว่าการต่อสู้กับมารซาตานนั้นไม่ได้อยู่ในมือของเรา 성도들을 이끄는 것이 우리의 손에 있지 아니함을 알아야 เราจะเป็นต้องรู้ว่าการจูงนำสมาชิกโบสถ์นั้นไม่ได้อยู่ในมือของเราครับ 우리가 교회를 인도한다고 하는 것이 외형적으로는 우리가 교회를 이끄는 것처럼 การ 보이지만 ที่เราจะจูงนำโบสถ์นั้นแม้ภายนอกจะดูเหมือนเราจะเป็นผู้ที่จูงนำโบสถ์ 이 교회의 주인은 바로 예수 그리스도고 แต่เจ้าของโบสถ์นี้คือพระเยซูคริสต์ 예수 그리스도의 피로 값주고 사신 게 교회지 แล้วสิ่งที่จ่ายค่าโดยพระโลหิตของพระเยซูนั่นคือโบสถ์ครับ 하나님은 우리에게 이 교회의 성도들을 맡겨 주셨습니다. พระเจ้าได้ฝากโบสถ์นี้และสมาชิกโบสถ์นี้ให้กับพวกเราครับ 하나님이 세우신 목자가 되어서 우리가 목회자로서 교회를 이끌어갈 때 ให้เป็นผู้เลี้ยงแกะที่พระเจ้าตั้งขึ้นและดูแลโบสถ์ของพระเจ้า 우리의 지혜나 우리의 능력이 교회의 영향력을
줄 수 없습니다. สติปัญญาของเราหรือความสามารถของเราไม่สามารถส่งผลต่อโบสถ์ได้ครับ 우리가 좀 부족하고 연약할지라도 ถึงแม้พวกเราจะขาดแคลนและอ่อนแอหน่อย 하나님의 능력이 우리와 함께 แต่ 하시면 ถ้ามีความสามารถของพระเจ้าอยู่ร่วมกับพวกเรา 하나님의 지혜가 우리와 함께 하시면 ถ้าสติปัญญาของพระเจ้าอยู่ร่วมกับพวกเรา 하나님이 권능을 가지고 우리를 도와주시면 ถ้าพระเจ้าทรงเอาอำนาจของพระองค์และช่วยเหลือกับพวกเรา 우리가 능히 교회를 이기고 교회를 이끌고 인도할 수가 พวกเรา 있다. สามารถเอาชนะที่โบสถ์แล้วก็สามารถจูงนำโบสถ์ได้ครับ 세상에 빠져 있는 성도들을 이끌어낼 수가 있다라는 สามารถจูงนำสมาชิกโบสถ์ที่จมอยู่ท่ามกลางโลกนี้ออกมาได้ครับ 정욕에 끌려서 쾌락에 끌려서 죄악에 끌려서 허덕이는 성도들을 인도할 수가 있다고 하는 거예요. สามารถจูงนำสมาชิกโบสถ์ที่จมอยู่ท่ามกลางตัณหา ความสนุกสนานและสิ่งที่เป็นสิ่งชั่วร้ายในโลกนี้ได้ครับ 칼은 여호수아가 들었습니다. โยชัวเป็นผู้ถือดาบครับ 그러나 그 칼이 사람을 죽이는 게 แต่ 아니에요. ไม่ใช่ว่าดาบเป็นสิ่งที่ใช้ฆ่าคนครับ 그 칼이 아말렉을 죽이는 게 ไม่ใช่ว่าดาบ 아니고 นั้นใช้ฆ่าคนอามาเลก 모세의 손이 들렸을 때 결국 여호수아가 이겼다고 แต่ 했어요. ตอนนี้มือของโมเสสถูกยกขึ้นทำให้โยชัวสามารถได้รับชัยชนะครับ 우리를 향하여 하나님의 손이 들려 있을 때 ตอนที่พระหัตถ์ของพระเจ้านั้นถือขึ้นเพื่อพวกเรา 우리의 목회가 성공을 할 수가 있는 ตอนนั้น 거예요. การดูแลโบสถ์รับใช้พระเจ้าของเราจะประสบความสำเร็จ 다윗은 훌륭한 하나님의 종이었어요. ดาวิดเป็นผู้รับใช้ที่ยอดเยี่ยมของพระเจ้าครับ 그가 어떤 사람이었기 때문에 그렇게 복된 길을 걸을 수가 เขาเป็น 있었습니까? คนยังไงทำไมเขาถึงได้รับชีวิตที่เป็นพระพรขนาดนี้ครับ 그는 하나님과 마음이 같았다고 เพราะว่าเขามีจิตใจเดียวกับพระเจ้าครับ 아무도 갖지 않았던 마음. เป็นจิตใจที่ไม่มีใครเคยมีมาก่อน 나는 백향목 궁에 있고 เราอยู่ในบ้านทำด้วยไม้สนสีดา 하나님의 궤는 휘장 가운데 있구나. แต่หีบของพระเจ้าอยู่ในผ้าม่านเต็นท์ 내가 가지고 있는 이 위치가 ตำแหน่งที่เรามีอยู่ 내가 가지고 있는 이 삶이 ชีวิตที่เรามีอยู่ 나는 이렇게 여유롭고 평안한데 เรารู้สึกว่าเรามีความสบายและก็ดี 하나님은 너무 초라한 그 휘장 가운데 있네. แต่พระเจ้าอยู่ในเต็นท์และม่านที่มันดูไม่มีอะไรเลย 다윗은 자기를 낮추고 하나님을 높이려는 마음을 가지게 된 겁니다. ดาวิดได้มีจิตใจที่จะถ่อมตัวเองแล้วก็ยกพระเจ้าขึ้นครับ 자기가 살고 있는 백향목 궁보다 ยิ่งกว่าบ้านที่ทำด้วยไม้สนสีดาของตัวเอง 더 하나님의 집을 아름답게 세우고자 하는 마음을 가지게 된 겁니다. มีจิตใจที่อยากจะสร้างบ้านให้กับพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นครับ 그 마음이 하나님의 보시기에 너무 และ 기뻤어요. จิตใจนั้นเป็นจิตใจที่พระเจ้าเห็นและพอพระทัยมากๆครับ 내가 이세의 아들 다윗을 만나니 내 마음에 합한 เรา 자. ได้พบดาวิดบุตรของเจสซีเป็นคนที่เราชอบใจเป็นผู้ที่จะทำให้ความประสงค์ของเราสำเร็จทุกประการ 그 다윗이 가졌던 마음이 하나님과 한 마음이 เพ 되니까 ราะจิตใจที่ดาวิดนี้ได้เป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า 하나님께서 다윗을 ตอน 도와주셨습니다. นั้นพระเจ้าทรงช่วยดาวิดครับ 하나님께서 요나단을 도와주셨다라는 พระเจ้าทรงช่วยโยนาธานครับ 그 손에 칼이 한 자루밖에 แม้ในมือของ 없었지만 เขาจะมีดาบเพียงเล่มเดียว 여호와의 구원은 사람의 많고 적음에 달려 있지 않다. พระเจ้าจะทรงช่วยกู้ไม่ว่าด้วยคนมากหรือน้อย 전쟁은 내가 하는 게 아니다. สงครามไม่ใช่ว่าสิ่งที่เราเป็นคนทำ 전쟁은 하나님이 하시는 แต่ส 거다. งครามนั้นพระเจ้าเป็นผู้ที่ท 그래서 요나단은 칼 한 자루를 들고 ำโยนาธานจึงถือดาบเพียงเล่มเดียวของเขา 우리가 저 할례 없는 부대에게로 건너가자. ให้เราข้ามไปยังทหารรักษาการของคนเหล่านั้นที่ไม่ได้เข้าสุนัต 여호와께서 우리를 위하여 일하실까? บางทีพระเจ้าจะทรงประกอบกิจเพื่อเรา 여호와의 구원은 사람의 많고 적음에 달려 있지 않다고 เพราะว่า 했어요. การที่พระองค์จะทรงช่วยกู้ไม่ว่าโดยคนมากหรือน้อย 그리고 그 마음을 가지고 블레셋 진으로 และ 나아갔을 ตอนที่เขามี 때 จิตใจนั้นและก้าวไปสู่สงครามกับคนอิสฟิลิสเตีย 하나님이 이 요나단을 대신하여 블레셋 군대와 싸워 พ 주셨다라는 ระเจ้าก็เลยทำสงครามกับคนฟิลิสเตียแทนโยนาธานครับ 하나님께서 요수아가 전쟁을 하러 나갔지만 แม้โยชัวจะเป็นคนที่ออกไปทำสงครามก็ตาม 모세의 손이 들려 있을 때 요수아는 이길 수 แต่ 있었어요. ตอนที่มือของโมเสสถูกยกขึ้นโยชัวจึงสามารถเอาชนะได้ครับ 모세의 손이 내려오면 아말렉이 이기지 แล้วถ้า 않았어요. มือของโมเสสไม่ได้ยกขึ้นเนี่ยอามาเลกก็ได้เอาชนะค 예, รับ 우리가 성공하는 목회를 ถ้า 원하신다면 พวกคุณต้องการที่จะรับใช้พระเจ้าอย่างประสบความสำเร็จ 우리가 열심히 교회를 이끌고 인도해야 하는 게 ไม่ 아니고 ใช่ว่าพวกเราจำเป็นจะต้องจูงน้ำและดูแลโบสถ์อย่างตั้งใจ 하나님의 손이 우리를 향하여 들려 있어야 แต่พ 합니다. ระหัตถ์ของพระเจ้าที่มีต่อเรานั้นจะต้องถูกยกขึ้นครับ 그러면 하나님은 우리를 통해서 놀라운 일을 나타내실 แห่งนั้น 겁니다. พระเจ้าจะเปิดเผยและทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ต่อหน้าพวกเรา 많은 ครับ 사람들이 열심히 노력을 해서 교회를 잘 이끌어 보려고 합니다. มีคนมากมายครับที่พยายามที่จะจูงนำโบสถ์
그러나 성경은 말하시기를 แต่ในพระคัมภีร์ได้บันทึกไว้ว่า 만일 여호와 하나님이 우리를 위하시면 누가 우리를 ถ้าเช่นนั้น 대적하리요? เราจะว่าอย่างไรถ้าพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเราใครจะขัดขวางเรา 만약에 하나님이 우리를 위하시면 누가 우리를 대적하겠어요? ถ้าพระเจ้าจะอยู่ฝ่ายเราใครจะขัดขวางเราครับ 하나님이 만약에 우리 편에 서신다면 ถ้าพระเจ้าอยู่ฝ่ายเรา 칼이 한 자루 있어도 문제 없어요. ถึงแม้มีดาบเพียงเล่มเดียวก็ไม่เป็นปัญหา 예, 여러분 창이 없어도 문제가 없습니다. ถึงแม้พวกคุณไม่มีหอกก็ไม่เป็นปัญหาครับ 예, 군대가 해변에 모래알처럼 물려와도 문제 없어요. ถึงแม้ศัตรูจะโจมตีเข้ามาเหมือนเม็ดทรายในทะเลก็ไม่เป็นปัญหาครับ 하나님이 우리를 위하신다면 ถ้า 말이에요. พระเจ้าอยู่ฝ่ายเราครับ 그러면 하나님은 누구를 위하십니까? แล้วพระเจ้าจะอยู่ฝ่ายคนไหนครับ 하나님이 위하시는 사람은 단 하나입니다. คนที่พระเจ้าจะอยู่ฝ่ายเขาจะมีเพียงหนึ่งเดียวครับ 바로 그를 위하여 예수 그리스도가 십자가에 못 박히시고 นั่นคือพระเยซูคริสต์ถูกตรึงบนไม้กางเขนเพื่อเขา 그의 피로 그를 구원한 사람 และผู้ที่ได้ทำให้เขารอดโดยพระโลหิตของพระองค์ 다시 말하면 예수 그리스도의 구속의 은혜로 ให้พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือการไถ่ของพระโลหิตพระเยซูคริสต์ 구원함을 받은 사람이라면 ถ้าเป็นผู้ที่ได้รับความรอด 하나님이 반드시 그를 위하십니다. พระเจ้าจะทำเพื่อเขาอย่างแน่นอนครับ 자기 아들을 아끼지 아니하시고 우리 모든 사람을 위하여 내어주시니까 พระเจ้าผู้ไม่ได้ทรงห่วงพระบุตรองค์เดียวของพระองค์แต่ได้ทรงโปรดประทานพระบุตรนั้นเพื่อประโยชน์ 그 แก่เรา 아들과 함께 모든 것을 우리에게 은사로 주지 아니하시겠느냐? ถ้าเช่นนั้นพระองค์จะไม่ทรงโปรดประทานสิ่งสารพัดให้เราทั้งหลายด้วยกันกับพระบุตรนั้นหรือ 만약에 우리가 예수 그리스도의 보혈의 피로 구원을 받았다면 ถ้าสมมติว่าพวกเราได้รับการไถ่โดยพระโลหิตของพระเยซู 하나님은 당신에게 있는 모든 것으로 우리에게 주실 พระองค์จะ 것입니다. เอาทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์มีให้กับพวกเราครับ 그 사실을 믿는 사람 และผู้ที่เชื่อความจริงนั้น 그는 하나님이 나를 위하시는 걸 믿는 พวกเขา 사람 จะเป็นคนที่เชื่อว่าพระเจ้าทำเพื่อเขาครับ 목회자들은 어떤 믿음이 필요하냐 อย่างเราอาจารย์จะต้องมีความเชื่อว่าอย่างไงครับ 하나님이 나와 함께 하심을 믿어야 จำเป็นจะต้องเชื่อว่าพระเจ้าอยู่ร่วมกับพวกเราครั 그 บ 사람은 어떤 믿음이 그 안에 자리를 잡습니까? แล้วคนคนนั้นจะมีความเชื่อแบบไหนอยู่ในใจของพวกเขาครับ 예수 그리스도의 보혈의 피가 나를 영원히 죄에서 온전케 พระโล 하셨다. หิตของพระเยซูคริสต์ได้ไถ่เราให้เป็นอิสระจากความบาปแล้ว 그 사실이 마음에 และ 분명하면 ถ้ามีความจริงนั้นมั่นใจอยู่ในใจ 하나님은 반드시 우리를 위하십니다. พระเจ้าจะทำเพื่อเราอย่างแน่นอนครับ 그게 바로 진정한 목회의 힘이라는 สิ่งนั้นคือกำลังของการดูแลโบสถ์ครับ 하나님은 나를 위하신다. พระเจ้าจะดูแลเรา 만일 하나님이 우리를 위하시면 누가 우리를 ถ้า 대적하리까? พระเจ้าจะทำเพื่อเราใครจะมาต่อต้านเราได้ 그 사실이 우리 마음에 분명하게 자리를 ถ้า 잡으면 ความจริงนี้มันมาจับจองพื้นที่อยู่ในใจของพวกเรา 우리는 칼이 한 자루여도 문제가 없어. ต่อให้มีดาบเพียงเล่มเดียวเราก็ไม่เป็นปัญหาครับ 우리는 굴레셋 앞에 서도 문제가 ถึง 없습니다. แม้เราจะไปยืนต่อหน้าคนฟิลิสเตียก็ไม่เป็นปัญหาครับ 그들이 해변에 모래알처럼 밀려올지라도 문제가 없습니다. ถึงแม้พวกเขาจะเข้ามาเหมือนกับเม็ดทรายในทะเลแต่ก็ไม่เป็นปัญหาครับ 많은 성도들이 죄 속에 빠지고 มีสมาชิกโบสถ์มากมายที่จมน้ำกลางความบาป 세상 쾌락에 끌려가고 และถูกความบาปนั้นลากจูงไป 육체의 정욕에 자기를 내어주고 산다고 할지라도 และยอมปล่อยเนื้อปล่อยตัวไปกับตัณหาของร่างกาย 우리가 그들을 그곳에서 건질 힘은 없는 พว 것입니다. กเราไม่ได้มีกำลังที่จะสามารถช่วยดึงเขาออกมาได้ครับ 그러나 하나님이 우리를 위하시 แต่ถ้าพระเจ้าอยู่กับเรา 하나님의 능력은 능히 그들을 어두움에서 죄악에서 절망에서 건져내신다라는 것. ฤทธิ์อำนาจของพระองค์จะสามารถดึงพวกเขาออกมาจากความบาปความกังวล และความชั่วร้ายนี้ได้ครับ 많은 목회자들이 교회를 이끌어가면서 มีศิษยาภิบาลมากมายที่จูงนำโบสถ์ครับ 하나님의 능력보다 자기의 능력을 더 앞세우고 있고 และพยายามที่จะตั้งความสามารถของตัวเองมากกว่าความสามารถของพระเจ้า 하나님의 지혜보다 자기 지혜를 더 앞세우고 있고 พยายามที่จะตั้งสติปัญญาของตัวเองมากกว่าสติปัญญาของพระเจ้า 하나님의 능력을 믿지 못하는 목회자들이 있다고 และ 합니다. มีศิษยาภิบาลมากมายที่ไม่ได้เชื่อในฤทธิ์อำนาจของพระองค์ครับ 그 목회는 반드시 실패합니다. ซึ่งการดูแลโบสถ์แบบนั้นมันล้มเหลวอย่างแน่นอนครับ 우리는 많은 지혜를 가져야 되는 게 아닙니다. ไม่ใช่ว่าพวกเราจะต้องมีสติปัญญาที่มากมาย 많은 지식을 쌓아야 되는 게 아닙니다. ไม่ใช่ว่าพวกเราต้องสะสมความรู้ 목회자는 하나님이 나를 위하심을 믿어야 แต่ 합니다. ศิษยาภิบาลนั้นจำเป็นจะต้องเชื่อว่าพระเจ้าทำงานกับเรา 그 사실을 믿는 자 ผู้ที่เชื่อความจริงนั้น 바로 그가 하나님과 마음이 같은 사람입니다. ผู้นั้นเป็นผู้ที่มีจิตใจเดียวกับพระเจ้าครับ 예수 그리스도의 보혈의 구속의 은혜를 믿는 사람 ผู้ที่เชื่อการไถ่โดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์
그들은 반드시 하나님이 그와 함께 하심을 믿는 พวก 사람. นั้นเป็นผู้ที่เชื่อว่าพระเจ้าอยู่ร่วมกับเขาอย่างแน่นอน 그러면 그 예수 그리스도의 함께 하심이 우리의 능력이 돼서 ถ้างั้นการอยู่ร่วมกับพระเยซูคริสต์นั้นเป็นหนึ่งเดียวกับพวกเรา 우리는 누구를 만나든지 담대하게 하나님으로 인하여 승리를 할 수 있는 것입니다. ต่อให้เราจะไปเจอกับใครเราก็สามารถเอาชนะได้อย่างมีกำลังครับ 시편 말씀을 한 구절 읽겠습니다. จะดูในพระคำสดุดีร่วมกันครับ 죄송합니다. 잠언 16장입니다. ขอโทษครับสุภาษิตบทที่16ครับ 잠언 16장 7절 말씀을 พ 읽겠습니다. ระคำสุภาษิตบทที่16ข้อที่7ครับ 사람의 행위가 여호와를 기쁘시게 하면 그 사람의 원수라도 그로 더불어 화목하게 하시느니라. เมื่อทางของมนุษย์เป็นที่โปรดปรานแก่พระเจ้าแม้ศัตรูของเขานั้นพระองค์ก็ทรงกระทำให้คืนดีกับเขาได้ 저는 아침에 일어나서 잠언 16장 7절을 읽었습니다. ตอนเช้าที่ผมตื่นขึ้นมาผมได้อ่านพระคำในสุภาษิตบทที่16ข้อที่7ครับ 사람의 행위가 여호와를 기쁘시게 하면 그 사람의 원수라도 그로 더불어 화목하게 เมื่อทาง 하시느니라. ของมนุษย์เป็นที่โปรดปรานแก่พระเจ้าแม้ศัตรูของเขานั้นพระองค์ก็ทรงกระทำให้คืนดีกับเขาได้ 우리가 하나님을 기쁘게 하는 삶을 살면 ถ้าพวกเราใช้ชีวิตเป็นที่โปรดปรานแก่พระเจ้า 혹시 우리에게 원수가 있을지라도 แม้พวกเราจะมีศัตรู 하나님이 그 원수로 인하여 나와 화목하게 해 주신다라는 พระองค์จะสามารถทำให้ศัตรูนั้นคืนดีกับเราได้นั่นเอง 우리가 원수와 화목하려면 얼마나 어렵겠습니까? เราจะคืนดีกับศัตรูนี่มันยากขนาดไหนครับ 우리가 원수와 화평을 맺으려고 하면 얼마나 ถ้าพวก 어렵겠어요? เราอยากจะใช้ชีวิตแบบสงบกับศัตรูเนี่ยมันยากขนาดไหนครับ 우리를 대적하고 거스리는 사람이 있을 때 ในตอนที่มีผู้คนที่ต่อต้านพวกเรา 우리는 그들과 화목하려는 마음을 많이 갖지요. พวกเรามีจิตใจที่อยากจะคืนดีกับเขาอยู่ใช่ไหมครับ 내가 어떤 말을 해야 하나? เราจะต้องพูดว่าอะไร 어떻게 그를 위하여 내 자신을 희생해야 하나? เราจะต้องเสียสละตัวเราเพื่อเขายังไง 그렇게 해서 원수와 화목하는 게 아니라는 แต่ 거죠. มันไม่สามารถคืนดีกับศัตรูได้แบบนั้น 내가 하나님을 기쁘게 하는 마음을 가질 ใน 때 ตอนที่เรามีจิตใจที่จะทำให้พระเจ้าโปรดปราน 하나님이 우리 주위에 있는 많은 원수들을 향하여서 ต่อศัตรูที่อยู่รอบข้างเรามากมาย 하나님께서 화평하도록 만들어 พ 주신다라는 ระเจ้าจะเป็นผู้ที่ทำให้คืนดีได้ 많은 사람들은 이 지혜의 사실을 알지 못하기 때문에 แต่เพราะผู้คนมากมายไม่เข้าใจความจริงและสัจจะนี้ 자기 힘으로 자기 능력으로 원수와 화평을 맺으려고 하는 ก็ 겁니다. เลยใช้กำลังของตัวเองความสามารถของตัวเองในการที่จะคืนดีกับศัตรูครับ 성도들을 이끌 때 여러분의 능력으로 성도들을 이끌지 ตอน 마시고 ที่จะจูงนำสมาชิกโบสถ์เนี่ยอย่าจูงนำโดยกำลังของพวกคุณเอง 예, ครับ 저희들 교회에 나오는 수많은 성도들은 สมาชิกโบสถ์มากมายที่มาที่โบสถ์ของเรา 각자의 마음을 가지고 교회를 เขามา 나옵니다. โบสถ์ด้วยจิตใจของแต่ละคน 그들은 때로 목회자들을 원망도 บางครั้ง 합니다. เขามีบ่นกล่าวโทษผู้รับใช้ก็มีครับ 성도들을 향하여 불평도 มีคำบ่น 합니다. ต่อสมาชิกกันเองก็มีครับ 우리가 그 마음을 어떻게 화목하게 할 수 แล้ว 있겠습니까? พวกเราจะทำให้จิตใจของเขาคืนดีได้ยังไงครับ 우리가 하나님을 기쁘게 하는 삶을 산다면 ถ้าเราใช้ชีวิตเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า 하나님이 원수라도 우리와 화목하게 하신다고 하지 않았습니다. พระเจ้าบอกว่าแม้แต่ศัตรูเองพระองค์ก็ทำให้คืนดีได้ครับ 진정한 목회의 지혜는 สติปัญญาของการดูแลโบสถ์นั้น 우리가 무엇을 갖추고 다듬는 것이 아니라는 ไม่ 것이 ใช่ว่าเราจำเป็นจะต้องมีหรือต้องจัดการกับอะไรครับ 여러분이 정말로 성공하는 목회의 길을 걷고자 하시면 ถ้าทุกท่านอยากจะใช้ชีวิตเป็นผู้รับใช้อย่างประสบความสำเร็จ 오늘 잠언에 기록된 เหมื 말씀처럼 อนกับพระคำที่บันทึกไว้ในสุภาษิต 사람의 행위가 하나님을 기쁘시게 하면 ได้ 했습니다. เขียนว่าเมื่อทางของมนุษย์เป็นที่โปรดปรานแก่พระเจ้า 하나님은 무엇을 기뻐하십니까? และพระเจ้าโปรดปรานกับอะไรครับ 하나님과 마음이 같은 걸 โปร 기뻐하십니다. ดปรานผู้ที่มีจิตใจเดียวกับพระเจ้านั่นเองครับ 내가 이세의 아들 다윗을 만나니 내 마음에 합한 자라. เราได้พบดาวิดบุตรเจสซีเป็นคนที่เราชอบใจ 하나님의 마음과 다윗의 마음이 같으니까 เพราะจิตใจของดาวิดและจิตใจของพระเจ้าเป็นหนึ่งเดียวกัน 하나님이 다윗을 통해서 당신의 뜻을 다 이루게 하지 พระ 않았습니다. เจ้าจึงสำเร็จพระประสงค์ของพระองค์ผ่านทางดาวิดได้ 우리가 하나님을 기쁘게 하는 삶을 살면 หากเราใช้ชีวิตที่เป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า 예, 우리 주위에 있는 수많은 원수들로 하여금 ใช่ครับศัตรูที่อยู่รอบและข้างเรามากมาย 하나님이 우리와 화목하도록 พระเจ้า 하신다. จะสามารถทำให้พวกเขาคืนดีกับพวกเราได้นั่นเอง 우리한테 ครับ 닥치는 많은 문제가 ถึงแม้รอบ 있지만 ตัวของเราจะมีปัญหาอยู่มากมาย 그 문제는 우리 눈에 보이기 แต่ 때문에 เพราะปัญหาเหล่านั้นเราเห็นได้ด้วยตาของเรา 우리가 해결하고 그걸เราจึงพยายามที่จะแก้ไข 해결하고 그걸 해쳐야 한다고 생각합니다. เราคิดว่าเราพยายามที่จะแก้ไขมันได้ครับ
그러나 그 문제를 완벽하게 해결하실 수 있는 분은 แต่ผู้ที่จะสามารถแก้ไขปัญหานั้นได้อย่างสมบูรณ์ 우리를 구원하신 전능하신 하나님이십니다. เป็นพระเจ้าผู้ที่ให้ความรอดแก่เรา 우리가 그분을 기쁘게 하는 삶을 살며 ถ้าเราใช้ชีวิตที่เป็นที่โปรดปรานของพระองค์ 하나님이 원수라도 화목하게 하신다. ต่อให้เป็นศัตรูพระองค์ก็ให้คืนดีกับเราได้ครับ 16장 ในบทที่ 8절 16 ข้อที่ 8 ครับ 적은 소득이 의를 겸하면 많은 소득이 불의를 겸하는 것보다 나으니라. มีแต่น้อยแต่มีความชอบธรรมก็ดีกว่ามีรายได้มากด้วยอยุติธรรม 사람의 마음으로 자기의 길을 계획할지라도 그 걸음을 인도하는 자는 여호와시니라. ใจของมนุษย์กะแผนงานทางของเขา แต่พระเจ้าทรงนำย่างเท้าของเขา 우리가 그 길을 계획하지만 แม้พวกเราจะเป็นคนวางแผน 결국 그 길을 그 걸음을 인도하는 이는 하나님이십니다. แต่ผู้ที่จะทรงนำย่างเท้าของเราคือพระเจ้า 목회는 우리가 하는 게 아니죠. การดูแลโบสถ์ไม่ได้ทำด้วยตัวของเราเอง 하나님이 하시는 것. แต่เป็นพระเจ้าผู้ทรงท 성공하는 목회가 뭡니까? ำการใช้ชีวิตเป็นผู้รับใช้ที่ประสบความสำเร็จคืออะไรครับ 우리 교회를 다스리게 하는 คือ 것입니다. ให้พระเจ้าดูแลพวกเรา 하나님이 우리를 다스리도록 하는 것입니다. ให้พระเจ้าดูแลพวกเราเอง 우리가 먼저 하나님의 다스림을 받으면 ถ้าพวกเราได้รับการดูแลจากพระเจ้าก่อน 하나님이 우리에게 속한 성도들을 이끌어 주실 것입니다. พระเจ้าก็จะจูงนำสมาชิกโบสถ์ที่อยู่ภายในพวกเราครับ 목회를 하는 대부분의 목회자들이 ศิษยาภิบาลส่วนใหญ่ที่ดูแลโบสถ์ 만약에 하나님을 제하고 หากเขานำพระเจ้าออกไปไว้ด้านหลัง 내 목회의 은사로 성도들을 이끌려고 한다면 และเอาของประทานของเราในการที่จะจูงนำสมาชิกโบสถ์ 우리는 반드시 실패할 ถ้าอย่างนั้นเราล้มเหลวอย่างแน่นอนครับ 그러나 하나님이 우리 성도들을 이끌도록 แต่ถ้า 하신다면 พระเจ้าเป็นผู้ที่จูงนำสมาชิกโบสถ์ของเรา 목회는 반드시 성공하겠죠. การดูแลโบสถ์ของเราประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับ 사무엘하 7장에 다윗이 왜 하나님께 아름다운 삶을 얻게 됐습니까? ในพระคัมภีร์2ซามูเอลบทที่ 7ทำไมดาวิดถึงได้รับชีวิตที่เป็นพระพรจากพระเจ้าครับ 자, 우리가 본문으로 다시 เราจะกลับไป 돌아가서 สู่พระคำหลักของพวกเรานะครับ 사무엘하 7장 2ซามูเอลบทที่ 7 ครับ 다윗이 하나님과 마음이 같아졌는데 และดาวิดมีจิตใจเดียวกับพระเจ้าครับ 그는 백향목 궁에 있지만 하나님의 궤는 휘장 가운데 있다 하였는데 เขาบอกว่าเราอยู่ในบ้านที่ทำด้วยไม้สนสีดาแต่หีบของพระเจ้าอยู่ในผ้าม่านเต็นท์ 하나님이 이 사실을 너무 และ 기뻐하셨어요. พระเจ้าก็พอพระทัยกับจิตใจนี้มากครับ 그래서 8절에 และในข้อที่ 8 ครับ 사무엘하 7장 8절 คำ2ซามูเอลบทที่ 7 ข้อที่ 8 ครับ 그러므로 이제 내 종 다윗에게 이처럼 말하라 만군의 여호와께서 이처럼 말씀하시기를 내가 너를 목장 곧 양을 따르는 데서 취하여 내 백성 이스라엘의 주권자를 삼고 เพราะฉะนั้นบัดนี้เจ้าจงกล่าวแก่ดาวิดผู้รับใช้ของเราว่าพระเจ้าจอมโยธาตรัสดังนี้ว่าเราเอาเจ้ามาจากทุ่งหญ้าจากการตามฝูงแพะแกะเพื่อให้เจ้าเป็นเจ้าเหนืออิสราเอลประชากรของเรา 내가 어디로 가든지 내가 너와 함께 있어 내 모든 대적을 내 앞에서 멸하였은즉 세상에서 존귀한 자의 이름같이 내 이름을 존귀케 만들어 เราได้อยู่กับเจ้าไม่ว่าเจ้าไปที่ไหน และได้กำจัดศัตรูของเจ้าให้พ้นหน้าเจ้า และเราจะกระทำให้เจ้ามีชื่อเสียงใหญ่โตอย่างกับชื่อเสียงของผู้ใหญ่ในโลก 참된 목회자는 ถ้าเป็นผู้รับใช้ที่แท้จริง 자기를 위하여 자기가 일하는 게 ไม่ใช่ว่าตัวเองทำงานเพื่อตัวเองครับ 오늘 성경에 뭐라고 วันนี้ใน 기록합니까? พระคัมภีร์ได้บันทึกไว้ว่าอย่างไงครับ 하나님이 다윗을 목자 장으로 세우시고 พระเจ้าได้ตั้งเขาเป็นผู้เลี้ยงแกะ 하나님은 다윗을 세워서 이스라엘의 목자로 삼으시고 และพระเจ้าได้ตั้งให้เป็นเจ้าเหนืออิสราเอล 세상의 존귀한 자의 이름같이 내 이름을 존귀케 만들어 주신다고 했습니다. และพระองค์จะกระทำให้เขามีชื่อเสียงใหญ่โตอย่างกับชื่อเสียงของผู้ใหญ่ในโลกครับ 다윗이 자기를 높이는 게 아닙니다. ไม่ใช่ว่าดาวิดเป็นคนตั้งตัวเองครับ 하나님이 다윗을 세상에서 가장 존귀하게 แต่ 해주시겠다라는 พระเจ้าบอกว่าจะให้เขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนั่นเองครับ 놀랍지 않습니까? มันน่าสะใจใจใช่ไหมครับ 하나님이 나를 존귀케 พระ 하시고 เจ้าจะทำให้เรามีชื่อเสียงใหญ่โต 저는 존귀한 자가 되는 แล้ 거죠. วผมก็เลยกลายเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงใหญ่โต 하나님이 우리를 존귀케 ถ้าพระเจ้าทำให้ 하면 เราเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงให 예, ญ่โต 우리 교회가 복을 받습니다. ที่โบสถ์ของเราก็จะได้รับพระพรครับ 우리 성도들이 복을 받는다. สมาชิกโบสถ์ของเราได้รับพระพรครับ 여러분 우리 교회가 왜 복 받는 교회가 ทำยังไง 되겠습니까? ที่จะให้ที่โบสถ์ของเราเป็นโบสถ์ที่ได้รับพระพร 하나님이 우리 교회를 복되게 하시기 เพ 때문입니다. ราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่จูงนำให้โบสถ์ของเราเป็นพระพร 하나님이 우리 목회를 복되게 하시기 때문입니다. พระเจ้าจะให้การดูแลโบสถ์ของเราเป็นพระพร
다윗을 존귀케 하실 하나님. พระเจ้าที่จะให้ดาวิดมีชื่อเสียงใหญ่โต 온 세상 위에 존귀한 이름으로 만들어 주겠다고 하신 하나님. พระเจ้าที่จะให้เขามีชื่อเสียงเหมือนกับผู้ใหญ่ในโลก 그 하나님이 우리를 존귀한 자로 만드시면 พระเจ้าพระองค์นั้นทำให้เราเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงใหญ่โต 우리도 존귀한 사람이 됩니다. พวกเราก็จะกลายเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงใหญ่โตเช่นเดียวกัน 우리의 목회도 존귀한 자의 목회가 될 겁니다. ชีวิตผู้รับใช้ของเราเองก็จะกลายเป็นชีวิตที่มีชื่อเสียง 그래서 바울은 간증했습니다. ดังนั้นเปาโลจึงให้คำพยานครับ 나의 나된 것은 하나님의 은혜라고 แต่ 말합니다. ว่าข้าพเจ้าเป็นอยู่อย่างนี้ก็เนื่องด้วยพระคุณของพระเจ้า 성공한 목회가 우리의 지혜와 능력이 아니라 เพราะว่าการจูงนำโบสถ์ประสบความสำเร็จไม่ใช่เพราะเรา 우리를 향하신 하나님의 은혜라는 사실이죠. แต่เป็นพระคุณของพระเจ้าที่มีต่อพวกเรานั่นเองครับ 우리가 하나님과 마음을 합하면 ถ้าเรารวมจิตใจร่วมกับพระเจ้า 우리의 마음이 하나로 하나님과 연결이 และ 되면 จิตใจของเราเชื่อมต่อกับพระเจ้าเมื่อไหร่ 능력은 하나님이 우리를 통해서 나타내실 ตอนนั้น 거라. จะมีฤทธิ์อำนาจแสดงออกผ่านทางพวกเราจากพระเจ้าครับ 우리가 상석에 오르지 않아도 แม้เราไม่จำเป็นจะต้องไปอยู่ในตำแหน่งสูง 우리가 우리를 높여서 인정받지 않아도 เราไม่จำเป็นจะต้องยกตัวเองแล้วก็รับการตั้ง 하나님이 우리를 존귀케 하시기 แต่เพราะ 때문에 พระเจ้าจะเป็นผู้ที่ทำให้เรามีชื่อเสียงใหญ่โต 우리는 존귀한 자가 될 수밖에 없는 거죠. เราก็เลยได้แต่จะต้องเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงใหญ่โต 많은 목회자들은 목사로서 갖춰야 될 자격이 있다고 믿는지 모릅니다. ผมไม่รู้นะครับว่าศิษยาภิบาลมากมายเขาคิดว่าตัวเองมีปัจจัยพอที่จะเป็นศิษยาภิบาลหรือเปล่า 좋은 신학교를 나와야 เขาคิด 하고 ว่าจะต้องจบจากโรงเรียนศาสนศาสตร์ที่ดี 네, 좋은 학식을 쌓아야 하고 หรือสะสมความรู้ที่ดี 여러분 좋은 언어를 구사해야 되는 게 ห 아닙니다. รือจำเป็นจะต้องพูดภาษาเก่ง 여러분 우리에게 필요한 건 오직 하나님의 능력뿐입니다. ๆแต่สิ่งที่เราจำเป็นนั้นมีเพียงฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าเท่านั้นครับ 그 능력은 하나님과 내가 연결이 ฤท 됐을 ธิ์อำนาจนั้นตอนที่เรากับพระเจ้าเชื่อมต่อกัน 우리를 통해서 하나님의 능력이 나타나시는 거죠. ตอนนั้นฤทธิ์อำนาจของพระองค์จะแสดงผ่านทางพวกเราครับ 지혜는 우리에게 있지 ส 않습니다. ติปัญญามันไม่ได้อยู่กับพวกเราครับ 하나님은 분명 오늘 이 말씀을 통해서 วันนี้ผ่านทางพระคำในวันนี้ 전쟁은 사람의 많고 적음에 있지 เจ้าบอกว่า 않습니다. สงครามนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนเยอะหรือคนน้อย 전쟁은 하나님께 있습니다. แต่สงครามนั้นขึ้นอยู่กับพระเจ้าครับ 그가 우리를 도우시면 이기는 것이고 ถ้าพระองค์ช่วยเราก็ชนะ 그가 우리를 돕지 아니하면 이길 수 และ 없습니다. ถ้าพระองค์ไม่ได้ช่วยเราก็แพ้ครับ 많은 사람들은 자기의 능력 안에 전쟁의 성패가 달렸다고 믿는다라는 มีคนมากมายที่คิดว่าผลแพ้ชนะของสงครามขึ้นอยู่กับความสามารถของตัวเองครับ 그것만큼 어리석고 미련한 길이 แต่ไม่มี 없습니다. ทางไหนที่โง่เขลากว่าสิ่งนั้นอีกเลยครับ 우리는 하나님의 말씀을 전하는 พวก 전도자들. เราเป็นผู้เผยแพร่ที่สอนพระคำของพระเจ้าครับ 우리가 만약 성공의 목회의 길을 걷기를 원한다면 ถ้าพวกเราต้องการที่จะใช้ชีวิตเป็นผู้รับใช้ที่ประสบความสำเร็จ 우리는 모든 걸 พวก 내려놓고 เราจำเป็นจะต้องวางทุกสิ่งทุกอย่างลง 하나님과 마음을 합하여야 และ 됩니다. จะต้องรวมจิตใจเข้ากับพระเจ้าครับ 하나님의 마음과 내가 합한 마음이 และตอน 되면 ที่เรามีจิตใจเดียวกับพระเจ้า 다윗을 복주시는 하나님, พระเจ้าผู้ที่ให้พระพรแก่ดาวิด 예, 요나단을 복주시는 하나님, พระเจ้าที่ให้พระพรแก่โยนาธาน 바로 우리 목사님들에게 복을 베풀어 주실 것입니다. พระเจ้าก็จะอวยพระพรแก่เราอาจารย์ครับ 그러나 우리가 하나님과 다른 마음을 가지고 있으면 แต่ถ้าเรามีจิตใจที่ต่างกับพระเจ้า 결국 우리는 도망가야 하고 ผลสุดท้ายเราได้แต่จะต้องหนี 숨어야 하고 ได้แต่จะต้องหลบ 전쟁에서 실패를 맛볼 และ 수밖에 ได้แต่ 없을 จะต้องล้มเหลวในสงครามนั่นเองครับ 하나님의 능력이 우리 속에 나타나기를 원하신다면 ถ้าเราต้องการให้ฤทธิ์อำนาจของพระองค์สำแดงในชีวิตของเรา 우리의 마음이 하나님과 합하여야 된다는 사실이 바로 진정한 목회의 길이라고 말씀드리고 การ 싶습니다. ที่จะให้จิตใจของเราเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้านี่คือหนทางแห่งการที่จะเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้านั่นเองครับ 다 같이 มา 기도드리겠습니다. อธิษฐานร่วมกันครับ 하나님 아버지 พระเจ้า 감사합니다. พระบิดาขอบคุณครับ 하나님께서 우리에게 참 목회의 길을 가르쳐 พระเจ้าได้ 주시고 สอนทางแห่งการรับใช้พระเจ้าให้กับพวกเรา 하나님과 한 마음이 되었을 ตอน 때 ที่เราเป็นหนึ่งเดียวกับจิตใจของพระเจ้า 하나님의 능력이 ตอน 나타나서 นั้นจะมีฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าปรากฏ 우리를 이끄시고 인도하신다고 และ 말씀하십니다. จะจูงนำและดูแลพวกเราครับ 우리 모든 목회자들의 마음 속에 ในจิตใจของเราศิษยาภิบาลทุกคน 우리의 능력이 다 감추어지고 ตอนนั้นความสามารถของเราถูกซ่อนทั้งหมด 하나님이 나타나서 และมีพระเจ้าผู้ที่ปรากฏออก 되게 มา 하게 해주시기를 และ 바랍니다. ขอเป็นพระองค์ที่อวยพระพรกับชีวิตของเราครับ 예수님의 이름으로 อธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์ 아멘. อาเมน 감사합니다. ขอบคุณครับ